สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้ก็มาชมแท็กเตอร์ครับโอ้โหได้ข่าวจากนายหัวสิบล้อบอกเมื่อกี้แกบอกว่าอาจจะนวรพาแท็กเตอร์มาผมมาสุกโอ้โหมาลิปเปอร์เลยนะครับตอนนี้เอาพี่ใหญ่มาแล้วก็ให้นิโคตักอย่างเดียวไม่ต้องเกานะครับไม่ต้องกดอะไรเลยโอ้โหดูว่าก้องก้อยแกลิปเปอร์มาแล้วกดดันให้แมคโครตักนะครับฟังโอ้สุดยอดนะครับโอ้คันนี้เมื่อก่อนก็เคยเห็นในคลิปของมุสลิมการโยธานะครับบุกพี่แกถ่ายแกลิปเปอร์หินแถวเบตงนะครับทำสนามบินเมื่อก่อนนะครับคันนี้เหมือนกันนะครับกินหินกว่าจะได้เป็นสนามบินนะครับที่ใหญ่คันนี้นะครับบุกเบิกมากใหญ่ไม่ใหญ่ดูนะครับไฟแตกของแกนะครับโอ้โหใหญ่จริงๆครับจัดประหลัดบอกเลยโอ้ดูนะครับพ็อกเก็ตโอ้รหัสก็คือ D375A นะครับโอ้รหัสเน้นเลยนะครับโอ้ดูนะกำลังนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงกำลัง800ได้นะครับเกือบพันแรงมานะครับคันนี้โอ้ใหญ่มากเลยนะครับต้องคนแก่ยังต้องมาดูเลยนะครับลุงครับมาดูฝั่งนู้นก็เป็นพี่หนุ่มแสงอรุณนะครับแกเอารุ่น10มาตักนะครับเดี๋ยวก็จะไปชมกันสักคลิปหนึ่งประเดี๋ยวของพี่หนุ่มนี่ก็มาชมแท็กเตอร์กันนี่ก่อนพี่ใหญ่โอ้โหยกทางสูงครับต้องถอยก่อนเดี๋ยวไม่เห็นเละเป็นที่ครับดูไอเสียใหญ่ครับน่าจะเป็น V8 หรือเปล่าคันนี้หรือไม่ก็ V12โชคดีนะครับวันนี้มีไฮไลท์ให้ชมตอนนี้ก็แกดันที่ริปเปอร์แล้วนะครับให้นิโคก่อนนะครับความกว้างก็น่าจะอยู่ที่6 เมตรได้หรือเปล่าตั้งไว้คร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะลองวัดดูครับถ้าแกหยุดก็เดี๋ยวดูแรงครับเรือนะครับดันใจ
จัดครับคันนี้ให้แมคโครตักอย่างเดียวโอ้สบายนะครับโอ้ควันขโมงเลยนะครับเอามีไม่ไปเหมือนกันนิดๆสตันโอ้ยอดเลยอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับต้องมีกดแชร์แน่นอนกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้โหควันดำเลยนะโลโก้หินครับโลโก้หินแบบนี้โอ้โหชอบเลยโอ้เต็มครับเหลือนะครับหรือว่ามึงนี่ถ้า6 ล้อเต็มเลยแบกสักด้วยต้องไปนะครับนะครับมาต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้แกหยุดเมื่อกี้ผมลองไปวัดดูก็จะได้ประมาณกลางแขนก็ประมาณ2 คนครึ่งครับเต็มใบมีดของแกจะประมาณ3 เมตรได้กองใหญ่เลยนะครับราคาก็เกือบ10เหมือนกันนะตัวนี้โอ้ดูครับให้โคเลยเนี่ยถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขอไปด้วยนะครับถือว่าเสียงเครื่องมันดังจริงๆครับผมดูแล้วเมื่อกี้เครื่องก็เป็น6 สูบเองครับน่าจะเป็นที่แรงมานะครับโทโบแกใหญ่มากเลยเมื่อกี้ดูเป็นเครื่องคัมมิ่งครับคันนี้น่าจะเป็นเครื่องคัมมิ่งผมมาดูก็เสาคัมมิ่งอยู่แล้วครับเครื่องหรือว่าเครื่องสมัยก่อนเขาเรียกเครื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูฝาแล้วเมื่อกี้เหมือนเครื่องคัมมิ่งเลยนะครับแกก็ถอยไปดันดินครับยังไม่ลิฟต์มาต่ออีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะจบการถ่าย
ดูนะแรงเหลือๆค่อยๆไปค่อยๆไปครับก็มีสตันเหมือนกันแต่ว่าไม่มากแค่1 วิก็ไปอีกโอเคนะครับก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้าว่างเจยังลิปเปอร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมี EP 2แน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับควันเลยผมมาสู่กับเพชรโอเคจบ